แทนจะเล่นที่แทนทางนี้ค่ะลูกทางนี้ลงโอ้เดี๋ยวเอากล้องก็มีด้วยวิทย์แต่ใครอยู่ข้าวโพดร้อนเลยแล้วอร่อยเลยคือดีเยอะสุดเลยต้องเดินขึ้นอย่างนี้รถในตรงนั้นทุกคันเอาคนเดินมาก่อนคนลงมาตั้งไม่ได้แม่เราพิจารณาเรือกับพวกเดินมาเลยไหมยังมันต้องเลยมาแล้วต้นแล้วเนี่ยลาต้นนี้หลังที่เดินต้นเอาตามเลย10 บาทภาษาดีโยภาษาดีมาจะไปแล้วอ๋อไปยังต่อได้ตามมาต่อไหนก็ได้ช้อนมาเลอะนะเอาแทนช้อนเลยนุ่มก็มีแล้วช้อนอ่ะเฮ้ย2 อันช้อนช้อนคือวันนี้มีคณะจากการไฟฟ้านครหลวงคณะจากสายตรวจปราบปรามสายที่1สำนักงานป่าไม้เขตป่าเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญร่วมกับชาวบ้านหนองน้ำเขียวดำเนินกิจกรรมในการสร้างฝายและปลูกป่าเพื่อเป็นอาหารให้สัตว์ในตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ดำเนินการสร้างฝายอยู่4 ลูกนะครับเป็นฝายถาวร1ฝายทดน้ำแล้วก็ฝายภูมิปัญญาชาวบ้านครับหลังจากที่ว่ามีทั้งข้าราชการและประชาชนส่วนต่างๆแล้วก็มีทั้งการนำจิตอาสาอะไรที่นี้นะครับเข้ามาช่วยให้หมู่บ้านเราเนี่ยนะครับให้มีความอยู่ดีขึ้นนะครับว่ามีทั้งป่าที่ว่าเป็นอาหารของสัตว์มีทั้งป่าก็อยากจะให้ราษฎรในหมู่บ้านช่วยกันรณรงค์ในการป้องกันรักษาป่าและรักษาลำห้วยของตัวเองเนี่ยนะครับจากฝายที่เราทำไว้เนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ทำความสะอาดเพราะน้ำมันจะมีความสะอาดเพราะเรามีฝายที่ว่าตอนเก็บจากตอนอยู่นะครับรู้สึกยังไงฮะที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับก็สนุกดีค่ะรู้สึกได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมบ้างไม่ใช่อยู่ในนครหลวงอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้เห็นว่าธรรมชาติหรือชุมชนนอกเขาอยู่กันยังไงก็คือเราถือว่าเราก็คืนกำไรสังคมส่วนหนึ่งถึงแม้ว่าสังคมเราจะเป็นสังคมอยู่ที่สังคมเมืองแต่สังคมชนบทเราก็อยากจะมีส่วนช่วยเท่าที่เราจะช่วยได้เพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยค่ะแล้วก็ของโลกด้วยอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพบ้างฮะก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะช่วยกันทำตรงนี้ได้ทุกคนคนละไม้คนละมือไม่ต้องเยอะไม่ต้องคิดว่าเราต้องใช้กำลังกายหรือกำลังทรัพย์เยอะแค่คนละนิดคนละหน่อยก็ช่วยกันได้ตรงนี้ขอให้มีจิตอาสาที่นั้นเองค่ะดีใจภูมิใจครับเมื่อก่อนไม่มีเลยครับที่ว่าทำฝ่ายชะลอน้ำพาหัวหน้าอุทยานน้ำตกพาเจริญก็เขามาช่วยผมดีใจมากๆครับดีใจภูมิใจพ่อแม่พี่น้องก็อยากได้มาใช้น้ำใช้อะไรร้านถ้วยร้านจานอะไรก็ได้ครับเนี่ยครับ